ทำกันโล่เว้ยกินทั้งไม้เลยก็เราลิงเตรลสดาวใช่จ้ะลิงเอาตัวบอลตีเนาะชอบไปไหนแม่จ้ะบอลวะไปเองเหมือนไปมันบอลไปเหมือนละhaiท็อปเลยละhai chứ nơi bơi trang tí tại nhỉ trang tí tại tí tại nhỉนี่มองไอ้รถเจ้ากระไรของไอ้เนี่ยยกเคยเมื่อแบบนานในพอใจม้ายังรถมากระไรของไอ้ไอ้เตะลือไม่น้ำมันเนี่ยลือปุ๊บปุ๊บเหลาผมว่า
Hàng Nga vậy nè, chui mấy chuyện làm ra tao không thoát lá đua thoát lang lên mệt.